รายงานเมื่อประมาณ8 โมงกว่าเมื่อเช้านี้นะครับก็มีเสียงปืนเกิดขึ้นขณะนี้เรากำลังเข้าไปดูรายละเอียดนะครับพื้นที่เขากำลังทำงานนะครับแต่ว่าขอทราบรายละเอียดก่อนนะครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันก็ต้องระมัดระวังนะครับด้วยความระมัดระวังและรอบคอบแล้วก็ต้องปฏิบัติตามหลักการของกฎหมายระหว่างประเทศนะครับยื้อกี่ลูกนับไม่ถ้วนแล้วค่ะมีความตกใจค่ะเพราะว่าไม่ได้อะไรเลยลูก